นะคะพี่พร้อมนะคะค่ะวันนี้ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติวชนะคะภายใต้กระทรวงการศึกษาวิทยาศาสตร์วิทยากรรมนะคะพร้อมด้วยทางกองทัพภาคที่2และสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและยุทธทัพก็มาจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 นะคะที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะวันนี้ได้มีโอกาสเดินทางมาที่วิทยาลัยเทคนิคปักธงชัยนะคะอำเภอปักธงชัยเพื่อที่จะได้มีการนำเทคโนโลยีเรื่องโดรนแปลอักษรนะคะมานำเสนอในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาอย่างไรก็ตามในสถานการณ์ที่เรายังคงต้องเฝ้าระวังนะคะในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ในเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ชายแดนนะคะอย่างไรก็ตามในเรื่องของกิจกรรมอื่นใดเราก็ยังคงให้ความสำคัญกับการรำลึกนะคะในการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะโดยใช้เทคโนโลยีโดรนแปลอักษรในเรื่องดังกล่าวอยู่ในโอกาสต่อเนื่องหลังจากนี้นะคะแม้ว่าในส่วนของกิจกรรมต่างๆยังคงต้องมีการปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์แต่ว่าในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของความรู้เรื่องของปัญญาประดิษฐ์ยังมีความสำคัญค่ะทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.นะคะก็คงยังจะให้การสนับสนุนนะคะในเรื่องของการนำเรื่องของ AI ปัญญาประดิษฐ์ผ่านในเรื่องของกลไกอย่างเช่นเรื่องของตัวแปลอักษรมาสนับสนุนในเรื่องของความรู้ทางด้านการศึกษาของเยาวชนนะคะในโอกาสถัดไปคงจะได้มีการนำเรื่องของเทคโนโลยี AI ปัญญาประดิษฐ์หรือเรื่องของตัวแปลอักษรหรือการเขียนโคดดิ้งหรือซอฟต์แวร์นะคะมาที่วิทยาลัยเทคนิคปักธงชัยพร้อมด้วยทางการสื่อของทางท่านนายอำเภอปักธงชัยและที่สำคัญเราก็ยังมีอว.ส่วนหน้านะคะจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุวรรณารีนะคะซึ่งก็ถือว่ามีความเข้มแข็งอย่างยิ่งนะคะในกิจกรรมในโอกาสนะคะเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ 28 กรกฎาคม 2568 ก็เราขอที่จะได้เกียรติพระองค์ท่านนะคะด้วยความจงรักภักดีนะคะผ่านทางกิจกรรมต่างๆที่ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติภายใต้กระทรวงอว.นะคะพร้อมด้วยเครือข่ายนะคะสถาบันการศึกษาต่างๆที่จัดขึ้นแล้วก็ขอให้กิจกรรมในรูปแบบดังกล่าวยังคงมีความต่อเนื่องต่อไปนะคะแล้วก็ขอรับการสนับสนุนจากทางพี่ๆสื่อมวลชนนะคะในการที่จะได้ให้การสนับสนุนในกิจกรรมดังกล่าวด้วยค่ะขอบคุณค่ะวันตั้งแปลอักษรนะครับเรื่องในโอกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับได้ท่านพระองค์ท่านขึ้นครองราชย์นะครับซึ่งการแสดงครั้งแรกนะครับที่มีในประเทศไทยของเรานะครับก็คือในพื้นที่ของท้องสนามหลวงนะครับที่ทางสมาคมกีฬาที่มีจำลองและพิธีบังคับของเราเนี่ยเป็นนักวิจัยนะครับทีมแรกต้องบอกว่าเป็นประเทศแรกในอาเซียนนะครับที่สามารถผลิตโดรนแปลอักษรได้ด้วยตัวเองนะครับทั้งด้านฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์นะครับซึ่งถ้าเกิดวันนี้นะครับเสียดายนะครับถ้าเกิดทุกท่านได้รับชมเนี่ยเราจะเห็นธงชาติไทยนะครับแล้วก็แผนที่ประเทศไทยที่มีขนาดใหญ่นะครับมีขนาดความสูงมากกว่า90 เมตรนะครับลอยอยู่เหนือท้องฟ้าของอำเภอปักธงชัยของเรานะครับเสียงสามารถเอาไปจ่อที่คอมพิวเตอร์ได้ไหมครับสำหรับเจ้าหน้าที่และนี่ก็คือภาพนะครับสำหรับการแสดงโดรนแปลอักษรเฉลิมพระเกียรตินะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็สถาบันพระมหากษัตริย์ของเรานะครับซึ่งที่ทุกท่านได้รับชมนี้นะครับโดรนที่มีการจัดเรียงรูปแบบนะครับเป็นรูปภาพต่างๆเนี่ยเราใช้ผู้ควบคุมนะครับหรือว่านักบินเนี่ยเพียงแค่คนเดียวนะครับซึ่งเป็นระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็ระบบ AI นะครับที่ใช้ในการควบคุมโดรนครับ
สำหรับตัวแปลอักษรชุดนี้นะครับที่เรานำมาแสดงพูดอีกในหนึ่งนะครับ สามารถพูดได้ว่าเป็นตัวแปลอักษรที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ได้พระองค์ท่านโปรดเกล้าให้สร้างงานวิจัยชิ้นนี้ขึ้นมานะครับ ในวันที่พระองค์ท่านขึ้นครองราชย์นะครับ